สารโปรดทราบท่านสามารถใช้ QR Code ซื้อบัตรโดยสารที่เดียวจากเครื่องจำหน่ายตั๋วที่มีสัญลักษณ์ QR Code ได้แล้ววันนี้ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมจากสื่อบนสถานีหรือโทร0 5 2 0 BTS 02 617 6000是。